เป็นตัวกินจานทางไปตูประเทศชนามก็เสียบ่อยปานนี้กันจังฟ้าตัวนี้จะมินิคอนเสิร์ตประคับเป็นตัวบักเคโลเวลาฟงลีบักกันง่ายเขาหน้าบ่อยปาสสุนปานักจ่าสติก็เสียกันสักยักตูกันฟาร์เลตจุงจงกันลมตกตัวจุนเกมาทองท่ากับเป็นชิมทันเตียดิงเตีย yeah can you stand up for us please William Ding Sele อันนี้เฮชิคาโกตัว Gold Coast เลยอะคินนักเฮยาบางจีชินโลปีมยังไม่มีอะไรอุศรเลยตัวประมาณเบี้ยไหมเนาะตัว Gold Coast มา hospitality เนี่ย hospital มาโลเลยตัวโลรัดจันทร์ชีบีจนเราจิมาเชียนเต้นออกมาจนเราเชียนเนี่ยจิมาสูงปีโรพิอาชิคุระตุมตีบุดีเนี่ยดีป่ะแบบตัวตีเด้แต่แม่มันนับไปส่วนตัวโลกันเนี่ยบีว่าบีสระตัวเปียงว่ายาอะไรไหมสระเลยเนี่ย introduce โลปีโรยามละเบียลาเล่จิมาบาโลเล่ปีนyeah ตาเว้ introduce yourself จิจูบะPastor Van ကျွန်တော်နာမည်က full name is William Van Lalden ဖလမ်လူမျိုးဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်အဖေကထန်းခလူးအမေကရင်းနေမွေဖလမ်မှာမွေးဖွားခဲ့ပါတယ်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီမှာရှီကာဂိုလာကတနေ့ရှိနေပါပြီဒါပေမဲ့ရှီကာဂိုမှာချင်းလူမျိုးရှိရဆိုတာမသိခဲ့ဘူးပေါ့နော်ချင်းလူမျိုးရှိရဆိုမသိခဲ့ဘူးရှာခဲ့ဒါပေမဲ့အဖေတို့ကလည်းရှီကာဂိုဘက်ကိုတိတ်မကျွမ်းဘူးUS တော့ join တိတယ်ဒါပေမဲ့တိတဲ့ဟာတွေက Maryland တို့ Indiana တို့တခြားနေရာပဲပေါ့နော်ရှီကာဂိုကကြတော့တိတ်ပြီးတော့မသိခဲ့ဘူး2018မှာလည်းလာခဲ့ဘူးရဲ့ကျွန်တော်တို့ဒါပေမဲ့အလဲပဲလာတယ်ချင်းတွေဒီမှာဘယ်သူမှတိတ်ပြီးတော့မသိလို့ပေါ့နော်ကျွန်တော်ကရှာခဲ့ခါကြတော့မတွေ့တဲ့ခါကြတော့အခုနောက်ဆုံးဆရာဗန်ကိုလည်း contact ဖြစ်တယ်Rebecca လည်းကျွန်တော်ငယ်တင်ငချင်းပဲဆိုတော့သူဒီမှာလာမယ်ဆိုတာနဲ့ချင်း church ရှိရလားလို့ရှိတယ်တဲ့ကျွန်တော်အခုလာခဲ့ရဖြစ်ပါတယ်and I also apologize for not knowing ahead of time ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကအခု downtown မှာ high centric hotel မှာပေါ့နော် McMile location မှာကျွန်တော်အခုအလုပ်လုပ်နေပါတယ်အဲ့ဒါအခုတပ်ပြီးတော့လို့ရှိရင်ကျွန်တော်Maryland မှာလောလောဆယ်ပြန်ခဏနားအောင်မှာဖြစ်ပါတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဘယ်သူမှI feel very family here, very family oriented. I'm so sorry. I'm a little bit nervous. All of a sudden, Siavan to call me all of a sudden, so I'm like shaking a bit. But yeah, Alon Jisu Timare. Oh, do you want to buy? Thank you. When I say, thank you. Long talk. Kan karak Taylor rong ase. Tu zong Maryland abakir tan la. Semen selot Chicago he.กระดูง่ายมีสิชิคากูเรียนจวนจงให้กระพวมง่ายมีสิรองอาเห็นชิคากูจงกับบรรดาทางเขามีสิตีถ้าจำจงเงินบอมเจียวหาวสิที่ข้าการให้มาชิมกับวันดูการให้เรียนเลยโดยสนิทถ้าจำนักตัวเปียกมินิจงส่งลอยง่ายกับบำพังนาไทยจริงคุ้มปาค่ะออสเตรเลียเลยไอทอไลไมเซอร์อีสเตอร์ซันเดย์ปุ่มอดีตลานะเคยจงไก่ทอหาวกับวันลองลำพัดกับเพียรเจียมีค่ะอาการเคลมเปียกอาการเทมป์อยากให้รอเราปีนั้นเทมป์ติกาขันตัวเดียวเอฟพอดาไก่โถหาวติกาจนตรงปอยปุ๊บนักกับวันราเตลายกับวันรัตนูถูกขันทองท้าจงข้าตัวเดียวกันชิมลายบริปจานเรียจงข้ามาจะรักกันเปโลลงฮาลาโถทานิสิโกรงอาคันมาติขันจางกับมังลาและมาหนูถูกขันเกตุข้าเอฟพอดเลียกันไหลออสเตรเลียจางนี้จางกับมังลายคุ้มไปทัดเลจักขัดฟองมอบริปานิลำมาช่วยนิ่งเดินอากาศเตลายจะจำจงเงินรักกันบอมเตโอโลที่ข้าการมาชิมกับบันดูกันทุเลจาระ ministry student Paul อิตอนนัก ministry student ตอนนักกับกัลเวย์
CBC USA ชงะมาชงรามีมนุงสมรุกเล็บเป็นที่อันรักรามนุงสมรุกเล็บเป็นที่อันรักไรอันชิมิโจ Bible เสียงเงิน US ชงอากายมีเมนู CBC USA ชงเงิน Bible เสียงกายมีมนุงซาเล็บเป็นที่กันในกันเตมาขับปฏิญาณเรียนจวนไอทีมบักมีมาขันสันหามาเหมือนจะ MDiv ก็แล้วจงคิดกันชิมิโลอะไรรองมีมาขัดเสียบวยปานีมีนาอโกจมาอโกนะมาและชันเตอินมาและชันเตอินบวยปานีมีอาการโกอีมาเรียนเที่ยงจะเห็นอาการเอาโกที่มีจงค่ากาเห็นบัญชิมทางกับบันดูมนุงสมรุกเล็บปนิทากันจำจีนหาบวยปมให้กันกุนจีนหาทัชวะตั้มกัมหูกาเห็นตัวนี้จงpraise and worship team จงนั้นจงกันรวมทุกจางฟันอาทิตย์กูแบ่งจากตนาวสิ praise and worship team จงทีมตัวนักมีหิจบวยปานิทอจงอัชวะเด็กคุณที่กระรัวทีมตัวนักท้าตักที่นักกันเนปยักตัวโจ praise and worship จงตัวตักกันราจังไรอัตไลมีโปรจะฟังเปียกสลานแต่ละกันถอดลมจงก็ไล่ตีซุบนักกันเนอันไลส่วนละจุนมาคำ praise and worship จงค่ะตั้มปีจงโจลจังในทีมีอันจุงจงกันนลมจุปินักเมนูปอจง Bible study เฮตุเฮเนลนีปกเขียนตัวอินจงอิหมเจียวโคงถ้าจำนักเตมบัดเดย์รวงมาตุค่ะขับรรทุก Bible study จงขันนั้นมาอินเจียวจงโฮสโคงเมนูจะโรลเตนั้นเปียกหน้าปอจะอันนางมเกาไลอันราเกาไลBible study หลานั้นไอไล Bible study หัวโรลรีอาจารย์อันในทันไลอะไรมาติคันอันกัลเตก็ไลมาติคันมันเอาจงข้าทาจังเปจิวนาสิติข้ากาจงเอาเป็นชิมทานกับเป็นดูมิเซ project ชินเฮียต้นนักกันในรวงอาจารย์จงเกี่ยวกับปุ่มเขาเราสมัยเสร็จแล้วทาจังลักกันเป็กนูบูจงนี้คริสต์มาสจะไม่จะรำ refugee จะจงนั้นท้อมินเอาจงนี้มิชชั่นตะโบนเสร็จก็มาจงในตะเวลาตีมินเอาจงนี้อันท้อมีค่าการ project ชินเฮจงนี่ลมเบียอันชิมดูมีค่าสิติค่าการจงให้มันชิมทานกับมันดูมีเสียกันนี่จะมาให้กันเสียมันงปกุลละปังไม่เอาลองเตะกันเสียตั้งจะ introduce กับมันตัวเรียนอาจจะตั้มตุกลาแล้วจะจังเสร็จแล้วบอยป้าชารำมีพื้นรักโดมีมันเอาหน้าบอยป้าเนี่ยรักเชียริโกหน้าประเทศอามาจีจามีบอยป้าเนี่ยรักเชียริโกหน้า US ชงจงเห็นประเทศดูมีมันเอาเตะตั้มปีนริโกหน้าที่มีเฮน้ำมาหมายจงวันชิมกับวันดูออสเตรเลียกับพันติกจงตั้มปีกับวันชิมเตลัยออสเตรเลียกับวันตุนติกจงช็อกโกแลตปักขัดเจียวร้องกับปุตเตงอะไรออสเตรเลียอาศินักกองจงกับชิมทานเตงอะไรที่จงข้ากาเห็นวันชิมทานกับวันดูมีเสเสร็จแล้วทุนี้โจรอจงตะกะขันภาษาอะไรไทยมีโจเขาปนิดดสกเวประเทศเบียร์ตัวเฟียงเตอินกับชิมนาไลเขามันหดตีลาเวนประเทศเบียร์นั่งไงไลฟงจงนั้นจะตีไลแล้วที่จงข้าการวันชิมทางกับวันดูa time for everything ที่เฮตัวนี้ตัวไงไปการเนี่ยวันสักบรรทุกขันจะพบเหตุจานมีสีรงจานชงนุ่งมีกันสีรงจานกงเตเฮเราเห็นกับวันชิมไลพัมซันเดเห็นจะได้เป็ดเลยที่มีเตจงตัวเตกับวันชิมชันเตไลเป่าป่วยจางฟ้านักเตนรักกับยักเตวล้อชิล่ะโอเค good พงชิมตูอังันปฐุมอเมปขัดเอ็นเลลีตัวนี้กันรัวดิ้งมีบาเบิลจางสลายมรังจานกับวันเจียลโก้สมัยสลอลายฮอลกับวันชิมเตลาบมาโลรอมาพิโอรบูบาดาเปียนโบลูอาลูสุนนัดเจจองโลยาเร่บมาโลเปียนเบอร์เนาะโอเคจะนรมาอังกฤษโลพาวพอยต์โลท่าราชีเร่เชนโลเทียฮอมาพิบาเร่ a time for everything พงชิมตูอังันปฐุมเมปขัดเอ็นเลลีจางฟ้า nextปะเทียมเบียอาการเจียบอย่างนี้จะมาให้เส There is a time for everything and a season for every activity under heaven. A time to be born and a time to die. A time to plant and a time to uproot. A time to kill and a time to heal. A time to tear down and a time to build. A time to weep and a time to laugh. A time to mourn and a time to dance. Next. A time to scatter stones and a time to gather them. A time to embrace and a time to refrain.
a time to search and a time to give up, a time to keep and a time to throw away, a time to tear, a time to mend, a time to be silent, and a time to speak, a time to love and a time to hate, a time for war, a time for peace. What does the worker gain from his toil? I have seen the burden God has laid on man. He has made everything beautiful in its time. He has also set eternity in the hearts of man, yet they cannot fathom what God has done from beginning to end. I know that there is nothing better for man to be happy and do good while they live, that everyone may eat and drink and find satisfaction in all his toil. This is the gift of God. I know that everything God does will endure forever. Nothing can be added to it and nothing taken from it. God does it so that man will revere him. บอยปาเนี่ยอบิยาทอรักชอบยักษ์ก็เสะท่ากับมันจำตาละบอยปานบิยานิงเตอินใจจงวิลเตเฮอัมมาเลจานอันเนจิวนตีบังอินโมบอยปาฮิจานวิลเตเจ้าเสียเทียมมีนฟ้าเลกันสิโคนักงาฮิจานวิลเตนตัวดันและนสารดันหาหินนางมาเฮติจะอุปัตนาเสเดียบอยปาละกันฟิลมีสีบันตุกอินตุนียฮิจานวิลเตเจ้าเสียกันเทียมีนางมาณดูนิงนุนเสียกันเทียมโคนักงานฟ้าเลกันบ่มทำกุฏิยาที่นางเอ็นโทชามีนฟ้าสิสุขพิลองโบชันินท่ากับจำบวยปากับปะเทียน Man นั่นปงกำข้าจังฟ้านักเตน there a time there is a time for everything เรื่องวิลเตจานอังเงจิโอที่อาบริชิมตาหนาวเส There's a time for everything. Next slide อาคัน Rocky boxing movie จะแบบนี้หนุ่มมั้ยกัมปาลเต้ Who likes Rocky? Who has ever seen Rocky? Oh, yeah, ไม่น้อง hold on, that's not right. He movie ก็ตลก Rocky ที่มี Rambo boxing ไอ้ท่องนักค่ะไม่เท่ากับโลวิน boxing ไอ้ท่องนัก movie อาจจะแบบมีกุศลเนี่ยก็กัมปาลเต้กับปาบุยปานังสุดอาจจะก็ละกันซุ่มก็ Rocky ค่ะ5ยังมา Rocky ค่ะ5ยังมีมาคริสที่มีคริส1 2 3ปฐมกระเจ้ารีลาวคริสประคันนาสุกระเจ้า right และคริสที่มี Rocky ชงอินกันรักมูมีป้า Rocky อโหยป้าเมนักป้าอพอลโลอีฟ้าป้าเสและฮีมูวี่ชงอันบิยานรัวมิเจดาซีดิเซียจนเตนเตคริสนี่ขันRocky ค่ะเจตินดากับป้าเฮบ็อกซิ่งอาจจะนัดเตนิงซีที่อาคันฮัลและ Rocky นี่ขันนับป้าจะบ็อกซิ่งท่องอาจนอาเทียมจะมีสี how many อันเตยโคมิสเรามักตุกที่อาเตแต่ก็จนคริสนี่ขันเจนนัดเตยดันนิงซีเน่มาจูรักชิมตัวที่อาเต Rocky นี่ที่มีโจเกย์มานี่ก็เตยโลเอเตจานตูนี่อาเตยเตชิมดูมีโจนับป้าค่ะอันนู้นเรียกว่าจะรักช่องตุกสมัยสละอวันอุปาเดเวลเกย์มานี่ก็เตยมีข้าเสียเตเกย์มานี่ก็เตยข้าสโลวีจานนี่ขันอกเวจังตึกอปุ่มค่ะอัตราเวจังตึกขันเกย์มานี่ก็เตยโคนักข้าเสียเตจานนี่อกโลมีมนุษย์ก็หนุ่มโลตุกก็ LeBron James you know he's gonna retire soon Messi Ronaldo นั่นดูโลซงอ่ะ right the goats right tennis ตุกซงอ่ะ Roger Federer retired จังNadal ตอนป้าจะบันปาริบะ retired จังละ it's everything time there's time for everything nobody really beat those people but time beat them you know มุมบ้าไปบันชกจังสัวright อันนู้นเดิมยังบันชกธรรมะจังอันนู้นเดิมยังบันตำธรรมะจังและ time นี่เห็นอักลปีมีทิลลองเตะรักสิดี I didn't beat your father time beat him เตะจานตัวนี้อัตมีเสียเตะตัวนี้ท่องทากันชิมตุมีเจดัสเซจงวิลเตเฮอัมมาเลจานอันไหนดี
amma vial zong vial ti kalaka hin Solomon siang parang pan achil tia hin pong chim tu he anro mi se ma achun nikhat kha khwarot vale chung chang mi thil vial te kha film kor naken tiang thara bom naken khwarot God I fear me so there's time for everything chan hi an nei di shin chan next akan Bible verse ka kal chanu lo shin chan thi chan right boi pazang fa naken tunia fanu velchin thakan champia shin chan thi chan zong te lai ka mi via te chung zonga fanai du tuk zong anei kholumi zong anum be men la chana chun itha chana ral khen chim tu mi se che chana chun dam ta ha che chana chun thro ta nuwa khan sak thana ha ma hi achim tu mi ki pakhat ti sro ta chan le lam chan akal lak zong vial te kha achim tu mi se ma le thil vial te he chan an nei di ti kha ka hen akan chim tu mi se chan an nei di so adang tampi cho lai cha chung ka ban real ti la lo e nula pa si chan si lo chan pom chan pom lo chan kol chan thau chan na te ministry retreat akan ka kala khan ka khro har lek ba wa siang kai min ha jong ka share cho arwang cho pathian rian chuang ka ban thok ka en atu he kum riat chang ma kum riat chunga je tlok na boi pa ne akan kartar te mi ka ruwa ka khro har tok ama ala chan rak ma leu chana chun homan he ba wa siang kai mi kan rak klom tuk manung he pahram ka sri la lo mano po ba wa siang kai mi ma na hen se ba wa siang kai lo mi na manung som thum le hen jang kho de thakan rak cham chi na chika ku jong thakan rak cham ko youth conference te bo jong thakan rak cham ka hen lian se wan se rak zulte zul chan zul lo chan right chaka zul khop ti lo chu nan pi la te khun hal ta haw la nga ti lo chan je jong vial te di zul chan zul lo chan tha cham jang kho de cham kho chan che jang ka cham kho lo chan tha cham jong huam chang huam lo chan kri fa bu jong kan kha chan kha lo chan je jong vial te ama le chan kan rak di ma te ga ministry retreat is student pol ka ti mi na cho zakan zo manu hi pol do nak si chu ka te ma tla man zo agro har to kan rak der liao te manung tom te kan rak si mi pol man mu te ga tu a chun pi pasal anei chang mi fa nei chang mi long te kan se 8 years kum riat chung mana boi pa ni je tok na khwai rak khan la thil rak to chang te mi he manung ni chim kho salong there's time for everything tiga next hi babal chang cho kan riat to mi se churonga hi ka point an panmi akan chimi jera se God sets the time minung ni chan khi kan khiak lo minung ni chan khi kan uk lo fiang te chim ko achun kam ma vial te he chan ni akan uk mi ka se na ten chan uk tu he boy pa se amen boy pa mi sumpa na cho ko se chan ni akan uk ko kan tar ve ko thil ke ai thlang thuma ko na ten kha chan chunga khan uk tu le thlang tu la tu boy pa se like he make everything beautiful hi ba chang ko war tuk ame le khat na ka khiti ka kan tu mi vial te ka zom na te kan tu nak nga ka je kun da kan re thai atanga man ra chung de bang kale je zong vial te hi amma le an chan te sar pyak chion se like translation chun beautiful kong kha ban til lo le he has made everything beautiful in his time ama ni zong vial te ama le chan sin gen do te na to ai te menung kan sitigan apoi tuk tak ton chu shin chan kan du thi chan se ti kan du lo dam chan kan du zo fa chan kan du bak lo but Bible chan te tha te kan zo sia i do chan kan du na te hu chan kan du lo sik chan kan du lo na te Bible cha chung tha te kan man zo taka chun kha chan vial te kha boi pa ne ama ne akhya mi le ama ne to mi vial te si te na du le du lo zonga na du ha kan du ha boi pa ne akhya mi an se na zonga pu chairman adam lo
บุยปโนสโกบุยปโนสโกเกมาซองกระเขาเวลบุยปโนสเวโกคิมาเลซีซองวิลเตหิกัมมามีกันเขียชมคิสโลวินบุยปาตุนี้อารักเขียมิสีมาชงวิลเตอากันเจดัชินุมิสีฟิล์มคูร์เตนุนคาบุยปาตุนี้อากันดูพิกมิสีอาเชจานาจุมิโซกเลนท่าจงอาเสกาจงอา advice counseling กับตัวมิโจไม่สโกนโซโกลาฝากโกลาอิงโกฝากเลี้ยวเตียจอิงโกนโซเลี้ยวเตียจโซโกนตักสัตเลี้ยวเตียซาเวโกเซเจติยกชาในอินเตอร์ฮาวจูนาทีขัดขันนโซเป็งลาก็โซเป็งลาที่ข้ารู้ดิ่งสลาวบุยปาตุนี้ดำจานอากันเปียกเตโกลาอาเมนกาจงอามุยนักชงอากันจานตัมพิมโกลามาเตชามายียาเจดักกันตัวลามาเลเจนักกันกัลลากันตัวจานตัมพิมเมงโกลามาอุจานจงอาคันบุยปานีฮิวิลเตจงเฮทอชัวมีจานสกอติกาเทนเฮาส์กันดูบักโลชูดำโลจานะตามจึงโลจานะกันดูโลกันเชียลปะกันดูโลฮิบักกันจงอาจังลาเสที่บังกันนาเต็มบุยปานีอาจารย์ตรัสชิมตัวเมียนเสชิมดูมิจูทัดจานจงบุยปานีทอชัวมีสีบันตุกินฮาร์จานจงบุยปานีทอชัวมีเสทอชัวมีสบักwhy he make everything beautiful in his time you cannot just ask for blessings and don't want any suffering it doesn't work that way บุยปานีอามาเลอาศีนิงเตอินโทอัชวะดิมีอันซีที่มีค่าตัวนี้จงเอามาชิมทางกับมันดูมิเสขัดแต่ยาจุนเจดาเวติเสียฮาร์จานกับมันชิมตามุลมจาน there's a time to laugh a time to dance a time to build ฮาร์จานเป็นชิมตาหนึ่งล้อลมจานเป็นชิมตาหนึ่งล้อไอลมมีวิลเตอิราริงูนั่นลมเป็นจงซาลาโลและไอ้เงี้ยเชียมีวิลเตรถชนักในกูที่นั่งเงี้ยเชียเป็นเวลาโลอาเมนกันมีโจทย์ที่จงวิลเตอาจารย์บอกว่าฮิวิลเตกันเป็นลาตีกันนะว่าลมจงลมจานกันเทโลจินักกันลมลาตีกันเฟียงโลบวยปากันจีโลฮาร์จานจงติงกันฮาร์เป็งลากันติลารัวชันนักกันในตัวเรากันจีตุกกันพังตุกนาเตอิน God makes everything beautiful in His time God sets the time จุงจุนตั้งเลยกันผมพูดมิเจดัสิ fear God and live today fear God บวยปากันจีกูเตการไม่น้องหาจงตั้งไงเตตัวนี้มันชุนหาเลย fear Godนั่นเราเลี้ยวจะได้นวมเตนุ่งกูเตพงทุกกาพงชิมตัวต้องนักเลยอะไรขัดกันมันจะเสียจนนั่นเราเลี้ยวว่านวมเตนุ่งกูนาเตอินอดองนักบัจเจตุปะเทียนที่มีเพียรลาวกันเตจุรงนมเสียเทียมูฮาร์เซียฮาร์นักจานจงฮาร์จานจงเห็นเจนักกันนุนนาที่มีเทียมูที่ข้าบุยปานเนี่ยกันที่มีเส fear God and live today next live eternity in eternity live today หมายเลขของทีมประพันธ์ตุกเลวจิตุกจงข้าหาวโลนาแต่จงซาจ้าจงอันตัวกันนุ่งริโลเวรงอาคันจงซาอันนุ่งมีกันสิโลรงอาคันจงซาจ้าตัวอีกคนก็หนาวสิโลจงซาจ้าตัวกันรัวนักเชียวสิโลตุนิจานาจุนตุนิจานุ่งสิโลติข้ากาหันกันที่มิเสเอฟเอสางันปังอา next please เอฟเอสางันปังอาจงอาจุนเจนันนุนลาที่ข้าท้าเต็นอิจาอูจานฮิเจนักมันลาที่มีรัวอูขวดเชียนี่จานท่าหลักจะมาเลี้ยวจานสิเอกันจานนี่จานท่าสิโลรงอาหินไม่ชุดบรรทุกกันนุ่งลาอุติยาอากันเต live today just live enjoy itอาเชจานจงแกจงตูจิงกากระทอกระฟันุเตกหายกูตกอารมณ์สุดขี้project ชินเฮก็เตะคริฟาบุกงก็เตะคลาสกลากันกระรวดเลยมาขจิงกระทบมาขันกระรวดเลยเจ้าเมนูนี่สิก็เตะแล้วฮบชักไก่กูแล้วไก่นุ่มหนึ่งกำมายมีเตะข้านวมก็น่าเสียบริปันรัวกันเปียกมีเตะข้าเอจีก็น่าเสียบริปันนิปวนากันเปียกมีจงลมก็เสียอาเมนปุ่มจานสาวจงอาสาวนี่เต้นชูก็เสียบัดเดสิจานรงอาโรลากันเปียกรงอากันเอจีก็น่าเสียโรลลาวาจนนวมเต้นลอยไปก็น่าเสียเลี้ยงเอาไว้ชนก็น่าสิเจ้าจงวิญญาณอามาและจานเตียนุ่มดีก็
อามาและจานิงเตียนอันจังเป็นโกลาจังเสตีกันตีมันอาจังลาโลจังลาเสกันตีจงอันจังเชียมโกลาจุงอาจุนฟิล์มคูร์ไงเตียนนุงโกนเฮาเซ next ฮิบาเวจังฮิกัมบันเรลาเลในอิมพาเฮมเบียร์วัดิงกัมบันฮัลตังฮลามุไอซายาสอมิเลปกัวเห็นไอซายาอัชิมิเตมาเฮ prophet อัชิมิซีอัไม่เลยอับลิงตีดิ่งมิซีอัติมิโจตินเซพงชิมตูนั่นเรียจงอันนั้นทัดเชียงไอเมลาฮิไอซายจะจางนั้นมันเรียจงอันเห็นพุ่นนั้นมันรัวเมลา listen to this but I said I have labored in vain I have spent my strength for nothing at all อาศัยสมิลปกว่าเกนี่กระทอีจวนจูกระจวนกูสมันเสโลกระจวนมิจูสานอัตายโลกระทาจางจูอดีนักอินกับมันสมันเสโลใจมันกระตามจินโลกตีอาศัยนี่ปฏิเสธเรียนอจวนมีอรวติกาเจ้าติกามาขาลุงอชวกมีเสละอเจือกูกระจวนกระดีดีลังกระจวน I have spent all my strength I'm not getting any results ฮีบาเบิลจากระเรียลติการท่าจางไกลาโกที่มีกุศลนี่โกโอเคเป็นนี่ทางไงท่าจางหลักนั่งบาเบิลจางคือสรุปเต้กระจวนบะฮีบันตุกินกับ feeling สตัวเวทีมีกุศลนี่มันโนาวก็นูเลปานาตรงนั้นสกอลามูนาวกันเจ้าฟ้ากันโจมยักนาเรียงกันจวนโอ้ยกูเป็นเลี้ยวชานตานาว sometime right ทองจะชิมตรงกันสกอลจูกันชิมออสเตรเลียใจดาวโลเต็งอามูกันชิมกันที่ดีลังกันในซูมเลยที่มาสิโกลาที่กันนรวดเขากันฟ้าที่ตรงนั้นโจมยักนาในสิโคตอกินนาทีนั้นสิเขาปนี่ที่เดิมเสียที่กันในซูมก็นาทีอาจารย์เขาลุมิเตลตั้มปีรงอ่ะจ่าและไอซูมมินนั่นก็ชงข้าจ่าในซูมก็ but it doesn't happen that's what Isaiah was feeling I've tried my best but it's for nothing natin hilong na detail lo ame palina ka let's next slide he continued and said this he said yet what is due me is in the Lord's hand and my reward is with my God amen หลายจากจุดอัศนาอินปะเทียนนี้ทิลจูอัชัตเตอร์โกลาเตียกระซุมอีกระจวนเมนค่าก็เปียกโกลาเอเตบัวเป็นสุมานาโจโกเซยามันงรัวนักจูนฮิไม่เลยอักลาโลเจพิมาชวกโลเจทิลปาร์และไทชามันกับมูโลเตียกระซุมโกเวเตนาเตอินปะเทียนนี้ชัดนักอัชวะตอร์เตโกลาเลตีกระซุมอีกระจวนมีค่าก็เปียกเตโกลาตีกระซุมโกเวเตWhat Isaiah understood was this. He understood the assignment. That he was supposed to do his own thing. Whatever he can do, he would do it. But it's the Lord. In his due time, he will reward him and he will use that. So he said, I did my part, but God will bless it. Godจะจงมีนาตรงนั้นเรียนจงมีนานุรปานาตรงนั้นเรียนทรงตัวนาวในกาเซกลุงไม่นึกชกไงจุนาวกันในกาหบทากอันดักในกาเต้หบชนวนอันดักในกากระรัวทรงอาเคนมิกุเวโลจันตอมักตัวทรงตัวชิมสกอลา right ว่าตัวจุมิกุคติขันจันเชื่อติทรงข้าหาเวทีแล้วบ่อยป้าจังฟ้านักสกอนุรปานาตรงนั้นฟ้าเต้นจูดีจังเลยนี่เชื่อติเจ้าแป้งเจ้าแคมแป้งหาวแล้ว college อดีมีทรงดีจังนะเสียงนาวัดดนแป้งทรงขันหาวตีแล้วSee, amalat sani tin akal pengko. But chelchana chun kachimmi katwa mi vial te hi pakplong hla mo sigo te hi ruwa he rak foi to. Achan zau zia thiam lo sia chun. Achan zau zia kan thiam lo sia chu hi vial te katwa mi pakplong siti an Isaiah bantung ruwa ka foi te semen selo. Isaiah ti mi chu boy pani achat tar lai hi thil tha chwa tar lai ti ka zumi katuan men vial te chu ka pek lai ti ate. Why am I talking about this on Palm Sunday? You know, it's not a big profound thing, but
if it wasn't for the cross, there wouldn't be a resurrection. If it wasn't for Jesus suffering on the cross, there would have been no glorious resurrection on Sunday. Right? Valam ta umla se lo tho thana umla lo. Valam ta umla se lo nang ma la ke ma vial dem nung vial de khap na ke umla lo. Ama la atsan ning tin akal ko. Na tin kan ni kan nun na ka chun tho thanak long te kan du. Tho thanak ni chok la tho thanak ti mi la ka man sari te la te. Tho thanak long te kan du nak te in har nak chung long kat kha haw rem. Atsan ka se. Nu thum kha athi ta haw phum ta haw shem mini an shem ta ka so nak bia te ama chok ke ni pa pa thian ni minung sual lot nak ninga sual khap nak cha fa pa kha anun nak alak haw. There's a time for everything. Next, he quote take up an word to me, so this is what it is. The cross seems to say it was all a waste. But the resurrection say, no, it's for the best. Kanun naka til chalo achan tik zonga kandu ningin api kan chwa lo zonga hivia de zo pak prong pe si go chu kan zom nak zai met san tlai tung lo tia kan ruwa semen selo boy pa ni ama la chan sining te in tho kan chwa te ka chun ma kha kan cha atha bi kha ste ko la achan ama la chan ning te tu chol in zun chol anga lo tu chan a zun chan te la pho chan te la phum chan te la ma khan boy pa ni atha din rian chuan te la. Cross seemed to say it was all a waste that Jesus died on the cross, but resurrection say no, it's for the best of humanity. Menung vial de kan cha athabik boy pan rian chuan ti mi kha ngat nak cha se season. Everything has its own season. Everything has its own season. Zong vial de cha nan ngai di mitla min ha tim kamit khitla peng la ti ruat thla lau se mui nak chong umina mui naga kum peng la ti ruat lau se olok chong umina olok chong kum peng la ti ruat lau se boy pa bo chan ko amen boy pa bo chan ko na tua ding mi te kha tua ko boy pa tu kha zau ko thau ko acha chuan ko acha na tha jang chua ko boy pa ne ama la tha ti ning te in thon chwa te chiu kong la ti mi te kha ka ban chim ka ban du e valam ta umla se lo tho than nak umlai lo mai cha jong tha te ban ruat now se ka chairman chim bangin. It's a season to reflect, to think about why Jesus will come down and die for us. Why the cross have to happen before the resurrection. Why suffering before the glory. That's something to ponder about. Kan chim kho mi chunga boy pa tu ni thora kan chop yak ko se. Kan dilak te in bandir house lo worship la fung khate ban satan house se